ที่ไหนดีอะเซลที่สามย่านเป็นชาวมาจากที่นี่ค่ะอย่างก็ยังไม่ดีหรอกถ้าอย่างนั้นอ่ะก็ประเด็นความว่าสวยงามเวลายังเหลือ15วิครับเวลายังมี10วิสุดท้ายสาวห้าวใส่มาห้าสี่สามไปรออะไรรออะไรครับเป็นนักกับเป็นคนสุดท้ายเดี๋ยวมารุ่นต่อไปรุ่นต่อไปให้กรรมการทำคะแนนก่อนพี่มาพี่โก้4 คะแน
咋着？这是水啊，这卖的水啊，太复杂了，太复杂了。ไก่ว้าไหมคะร้อนๆเลยค่ะเอาละครับมีความมันเกิดขึ้นนะฮะเราเลือกรันที่ดีที่สุดแต่ในรันที่ดีที่สุดเสมอกัน เราจะทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ